เดี๋ยววันนี้เราจะมารวบรวมโค้ดใหม่ล่าสุดที่มีสปอยออกมาพร้อมกับตัวใหม่ตู้หน้าจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้มีสปอยโค้ดใหม่เนี่ยออกมาเพียบเลยซึ่งในโค้ดใหม่ที่มีสปอยออกมาเนี่ยมันสปอยมาพร้อมกับตัวใหม่เลยนะในตัวใหม่นะครับที่จะเข้ามานั้นจะมีชื่อว่ามอร์กาน่านะครับและโค้ดที่มันออกมาเนี่ยก็มีมาหลายโค้ดเลยจะเรียกว่าโค้ดหลุดก็ได้นะเพราะว่าในโค้ดที่มาเนี่ยเดี๋ยวเราใส่กันปุ๊บแล้วตอนที่ทางเพจนั้นประกาศออกมาเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเอาไอ้โค้ดเก่าๆตัวพวกนี้นี่แหละมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันนะครับได้ใส่กันแต่ทีนี้ถ้าเราใส่ตั้งแต่ตอนนี้ไปแล้วพอโค้ดใหม่ที่เขาประกาศออกมาแล้วเราใส่ไม่ได้อะไม่ต้องแปลกใจบางทีเราอาจจะได้มาก่อนเบื้องต้นนั่นเองนะคุณผู้ชมในตอนนี้นะครับตัวมอร์กาน่ามาเนี่ยมันจะเหมาะกับตัวไหนเป็นซับตัวใหม่อะเอาจริงๆนะมันเหมาะกับทีมในส่วนของทีมไฟนะครับเท่าที่เห็นเซิร์ฟเวอร์นอกนะ ทีมมืดเล่นได้ไหมนะครับทีมมืดก็เล่นได้เพราะว่าซับตัวนี้เนี่ยมันเก่งแต่ว่ามันจะเป็นปฏิกิริยาธาตุหรือเอลิเมนต์เนี่ยเหมาะที่สุดนั่นก็คือการเล่นกับมังกรไฟนั่นเองนะครับและในต่อมาเนี่ยสำหรับมังกรมืดมอร์กาน่านะครับอาจจะเล่นได้แต่ก็อาจจะไม่ดีเท่ากับทีมไฟเพราะว่าในแต่ละตัวหลังๆมาเวลามันออกมาใหม่ๆเนี่ย มันจะเน้นไปที่ว่าตัวนั้นน่ะเหมาะกับทีมไหนมากที่สุดนะครับเอาไปเติมทีมไหนถึงจะดีที่สุดบางตัวมันก็เล่นได้ทั้ง2ทีมแต่บางตัวเนี่ยมันก็ต้องเล่นให้ตรงมังกรนะครับมันถึงจะดีนั่นเองเนาะคุณผู้ชมดังนั้นตัดสินใจให้ดีๆสำหรับทีมไฟทีมมืดเนี่ยไม่ควรพลาดน้องนะเป็นซับที่คุม2ธาตุนี้ได้เลยแต่ว่าสำหรับคนที่แบบเมนรักหรือใจรักทีมไฟแบบเหมือนผมเนี่ยที่รักทีมน้ำอ่ะคุณผู้ชมจะต้อง จับในส่วนของตัวมอร์ g นาเนี่ยไว้ให้ได้แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นล่ะพี่เอาไหมคือพูดตรงๆนะพูดยากนะครับเพราะเซิร์ฟเวอร์นอกในมอร์ g นาเนี่ยผมเห็นเลยหลายๆคนอ่ะเขาปั้นกันนะครับแต่ว่าทีเนี้ยมันจะลงได้แค่เฉพาะทีมไฟอย่างเดียวหรือเปล่าก็อาจจะเป็นทีมไฟเมตาไฟนะครับดังนั้นใครที่เล่นเมตาไฟอ่ะมันไม่ควรพลาดอะต้องพูดแบบนี้แต่ถ้าเราแบบไม่ได้เล่นไฟชัวร์ๆแล้วอะ ผมคิดว่าไม่ต้องเอาข้ามเลยนะครับข้ามสำหรับส่วนตัวผมนะแบบถ้าคุณไม่ได้เล่นทีมไฟนะครับไม่ได้เล่นทีมมืดเนี่ยข้ามไปได้เลยเพราะมันไม่ตรงสายกับเราอยู่แล้วนะครับเอามามันก็จะใช้ประโยชน์ได้แค่ไหนเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูวันมาจริงๆอีกว่าตัวมันดีจริงหรือเปล่าและในวันนี้นะครับดูทีมผมสิตอนเนี้ยสมบูรณ์แบบ2ทีมแล้วนะครับสามารถเล่นได้แบบสบายๆทั้ง2ทีมเลยคือแบบ นี่แหละนะครับปั้นตัวมันต้องปั้นเลือกเฉพาะทีมที่เราแบบได้คอมโบกันจริงๆซึ่งเนี่ยผมเล่นเป็นทีมน้ำนะครับดาเมจหลักของผมเนี่ยมาอยู่ที่ต้องตัวมิเมียได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคือดิดาเมจแรงนะในการเล่นพวกนี้ก็ถือว่าไม่แย่เลยนะครับถามว่าตัวเกนบุกับตัวมิเมียไหนดีกว่ากันผมจะบอกเลยว่าผมเล่นเนี่ยในตัวของมิเมียถ้ายื้อนานๆอะดาเมจนำเกนบุเยอะนะครับนำเยอะอันนี้ไม่ได้บูลลี่หรือว่าเราจะพูดว่าตัวของเกนบุไม่ดี เกนบุดิรับดาเมจมีดาเมจเสริมต้องพูดแบบนี้นะครับแต่ว่าในเรื่องการทำดาเมจแบบเพียวๆอะตัวของมิเมียนั้นดีกว่าเห็นได้ชัดละสำหรับทีมน้ำนะผมเล่น PVP นี่ก็คือว่าน้องมิเมียแบกนะครับแบกดาเมจหลังหักตลอดเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นทีมกระดูกผมนะคือของอ่ะถอดออกจากน้องจริงหมดเลยนะครับไม่มีของใส่ให้น้องเลยคุณผู้ชม เบาหวองเลยนะครับคือธนูก็ไม่ได้ใส่อะไรก็ไม่ได้ใส่เนี่ยมันจะเล่นยากตรงที่ว่าผมเนี่ยไม่มีอุปกรณ์นี่แหละมันจะเล่นยากแค่ตรงเนี้ยจุดเดียวเลยนะเบามากอะเนี่ยนะครับไม่นะเราโดนล้วงเหรอโอ้เมดูซ่าเราตายนะครับโดนล้วงเมดูซ่าตายอย่างเงี้ยมันก็จะจบยากแล้วแหละคุณผู้ชมตัวซับก็ตายด้วยนะครับไม่นะ ตัวซับก็ตุยนะครับเอาแทงก็เอาไม่ลงด้วยเหมือนจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งนิดนึงนะครับเพราะว่าโดนล้วงตายหมดเลยคุณผู้ชม
เอาใหม่นะครับเริ่มใหม่ตำแหน่งนะครับต้องเปลี่ยนแล้วตัวนี้มันยิงแทงอนุบิสก็จะเอาไม่ลงอีกนะฮะได้แหละอย่างนี้ได้แล้วมันมาล้วงหลังเราวะคุณผู้ชมตอนนี้เรามุ่งเน้นที่ยิงที่ตัวแทงนะไอตัวที่ตีเราอยู่ใกล้ๆก็ไม่ยอมยิงด้วยทีมนี้จะเล่นยากนิดนึงแต่มันเล่นไม่ยากเพราะว่าผมอะไม่มีอาวุธที่แบบเจาะเกาะไงเราไม่ได้ใส่เจาะเกาะมานะครับมันก็เลยแบบว่าดรอปลงไปเยอะผมเอาอาวุธเจาะเกาะอะไปใส่ให้ทีมแรกหมดเลยคุณผู้ชมเอ้ยดาเมจเบาจองเลยอะเดี๋ยวผมต้องหาอาวุธนะฮะในเรื่องอุปกรณ์ผมพุ่งตรงนะว่าของผมมันไม่ค่อยออกอะมันจะต้องเลือกให้ตรงสายอะทีเนี้ย เป็นปัญหาจุดเดียวเลยตัวแม่งแน่นตักแล้วนะครับแต่ว่าอุปกรณ์นะครับแบบเล่นยากตรงอุปกรณ์เลยก็ยังสามารถจบได้นะครับไม่นะเดี๋ยวเราต้องถอดอุปกรณ์ของเกนบุออกมาเกนบุอ่ะผมใส่อุปกรณ์แบบเต็มที่เลยนะครับใส่เป็นดาเมจด้วยแต่ว่าดาเมจก็ยังสู้น้องตัวมิเมียไม่ได้อยู่ดีเด้อคุณผู้ชมมันจะสู้ได้ยังไงล่ะก็ทำทีมอวยให้มิเมียได้ขนาดนั้นนะครับลองให้ผมทำทีมอวยให้กับตัวเกนบุดิก็เล่นได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือแบบว่ามันแล้วแต่ละคนด้วยว่าจะสร้างทีมอวยไปทางไหนนะครับในส่วนตัวเนี่ยผมเน้นน้องเกนบุให้ยืนไหวก็พอนะครับแล้วก็มีดาเมจแบบช่วยเสริมนิดๆหน่อยๆส่วนตัวมิเมียเนี่ยก็เป็นตัวที่แบบแบกดาเมจไปเลยเป็นหลักๆนะครับในเรื่องการตีบอสอะไรแบบนี้เนี่ยสำหรับทีมหนึ่งยังไงเนี่ยเราก็ต้องมีตัวสำหรับการตีบอสอยู่ดีนะครับไม่งั้นเนี่ยเวลาการไปเล่นตีบอสตีแข่งอันดับอะไรแบบเนี้ยมันจะเล่นยากเอานะครับบอกไว้ก่อนเลยอย่างทีมผมนะปัจจุบันเนี่ยการตีบอสนะครับตัวมิเมียกับตัวของทารอสเนี่ยก็จะเป็นตัวชูดาเมจไปนะครับและในการอวยของตัวเกนบุถ้าเรามีตัววิเวียนอะไรแบบนี้ให้มันขี่หัวก็พอส่วนในเรื่องสกิลอันติคือถ้าน้องยืนไหวไม่ต้องรีบอันติก็ได้แต่ว่าถ้าน้องยืนไม่ไหวรีบอันติเอาโลอะไรแบบเนี้ยมันอวยง่ายๆนะครับสำหรับในตัวละครแต่ละตัวเราต้องศึกษามันดีๆเนาะแต่ในของผมเนี่ยคือแบบว่าให้น้องยืนไหวให้น้องมีดาเมจนิดๆพอส่วนตัวอื่นอ่ะคอยทำดาเมจช่วยไปอย่างการตีบอสอะไรแบบนี้เนี่ยเราก็จะมีตัวที่แบบตีบอสเก่งไม่เก่งอย่างเกนบุมันตีบอสไม่เก่งนะครับถ้าเราไม่มีตัวตีบอสมันก็ได้ดาเมจน้อยแต่เรามีตัวดาเมจแบบตีเดียวๆอะไรไปเสริมอะเวลาการตีบอสจากอันดับแบบเนี้ยมันจะทำแต้มได้ค่อนข้างเยอะและก็ค่อนข้างสูงนั่นเองเนาะคุณผู้ชมนี่นะเดี๋ยวเราลองดูว่าดาเมจจะเป็นไงบ้างเอาจริงๆนะถ้าในเรื่องการตีบอสผมคิดว่าเกนบุไม่ใช่สิผมคิดว่าตัวทารอสเนี่ยจะตีบอสได้เก่งที่สุดในหมู่ทีมผมนะแต่ว่าคือของเนี่ยที่ใส่อะผมไม่ใส่อวยแบบเป็นดาเมจเลยนะครับผมใส่เป็นแบบว่าซับทีมเต็มๆแต่ลองถ้าผมใส่แบบเป็นดาเมจเพียวๆอะทารอสตีบอสเก่งเวอร์นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองดูไปนะครับเพราะว่าถึงแม้เราไม่ได้อวยน้องอะแต่ว่าน้องสามารถทำดาเมจอะได้แบบสูงมากนะครับทั้งที่ผมไม่ได้ใส่ดาเมจอะไรเลยนะ นี่มิเมียนะครับตายยากเพราะมีโล่หนา แล้วลองดูดาเมจดิว่าตัวทารอตนะครับผมใส่ของอะไรอาวุธก็ไม่ได้ใส่นะอาวุธก็เป็นสายซับแล้วก็ในอุปกรณ์ก็เป็นซับเหมือนกันนะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ยนี่นะครับสำหรับทีมผมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวนะครับแนบหน่อยนึงคือเผื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะเห็นของที่ผมใส่นะครับว่าผมใส่เป็นอะไรในนั่นเองเนาะคุณผู้ชมนี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้ส่วนตัวน้องทารอสนะครับก็จะใส่เป็นเซตแบบนี้เลยเอามาไว้อวยแบบเร่งคูลดาวน์สกิลอย่างเดียวเลยนะคุณผู้ชมคือถ้าผมไปเปลี่ยนเป็นของดาเมจนะบอกเลยว่ายังสุดอะแล้วก็ในเรื่องคลาสนะครับผมก็เปลี่ยนมาเล่นเป็นเร่งสกิลเหมือนกันเนาะเนี่ยดาเมจลดลงนะครับอาวุธที่ใส่ก็ใส่เป็นคริไปนะครับจริงๆต้องเปลี่ยนแล้วแหละ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นแบบน้องเป็นสายดาเมจแล้วน้องไม่ต้องการคลีอะไรขนาดนั้นแล้วแต่มีไว้หน่อยก็ดีนะครับดังนั้นก็ประมาณนี้ละกันเนาะคุณผู้ชม